มือถือไอโฟนของเราสามารถใส่อีโมจิเข้าไปในรูปได้ง่ายๆแบบนี้โดยไม่ต้องพึ่งแอปอื่นเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการใส่ตัวอีโมจิเข้าไปในรูปภาพด้วยมือถือ iPhone ของเราโดยไม่ต้องใช้งานแอปพลิเคชันอื่นเลยครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่คลังรูปแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการแต่งใส่อีโมจินะครับในถึงหนึ่งเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่เราเลือกรูปที่เราต้องการใส่อีโมจิเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มแก้ไขที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับหลังจากกดเข้ามาในปุ่มแก้ไขแล้วนะครับให้เราสังเกตที่มุมขวาบนอีกครั้งนึงครับมันจะมีสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็ดินสออยู่ด้านในตัวนี้นี่เองนะครับกดเข้าไปเลยครับพอเข้ามาในเครื่องมือนี้แล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีแถบเครื่องมือขึ้นมาด้านล่างนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับเครื่องมือนี้เลยกดเข้าไปเลยครับพอกดที่เครื่องหมายบวกเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีป๊อปอัพเมนูเด้งขึ้นมาครับจากนั้นให้เราเลือกที่เมนูข้อความครับพอเรากดเข้ามาที่เมนูข้อความนะครับเราจะได้กรอบข้อความแบบนี้ครับแต่เราจะไม่พิมพ์ข้อความครับเราจะพิมพ์อีโมจิแทนนะครับเราก็กดเข้าไปที่กรอบข้อความเพื่อเรียกใช้งานแป้นพิมพ์นะครับพอกดที่กรอบข้อความนะครับมันก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมาครับให้เราเลือกที่หัวข้อแก้ไขครับจากนั้นแป้นพิมพ์ของเราก็จะถูกเรียกใช้งานขึ้นมาแบบนี้ครับให้เราทำการลบข้อความก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยให้เราใส่อีโมจิไปเลยครับตรงนี้เราก็เลือกใส่อีโมจิรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่เราใส่อีโมจิตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับให้เรากดปิดการใช้งานแป้นพิมพ์ครับโดยแตะที่ตัวหน้าจอ1ครั้งนะครับตอนนี้อีโมจิก็อยู่ในรูปแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ครับเราสามารถเคลื่อนย้ายและปรับขนาดมันได้ครับโดยให้กดเข้าไปที่ตัวอีโมจิที่อยู่ในรูปอีกหนึ่งครั้งนะครับพอกดเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆสังเกตเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างครับตรงนี้จะเห็นว่ามันมีเครื่องมือแรกที่เป็นตัวกอไก่2ตัวนะครับให้เรากดเลือกเข้าไปเลยครับพอเรากดเลือกเข้ามาแล้วมันจะมีป๊อปอัพเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วจะมีแถบปรับขนาดนะครับซึ่งเราสามารถย่อขยายขนาดอีโมจิที่เราใส่ในรูปได้นะครับหลังจากที่เราเลือกปรับขนาดจนพอใจแล้วนะครับจากนั้นให้เรามากดค้างที่ตัวอีโมจินะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายนะครับเราอยากให้มันอยู่ตรงไหนก็สามารถตั้งได้เลยครับพอเราแต่งอีโมจิในรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดเสร็จสิ้นที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับจากนั้นก็จะกลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับแล้วให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นที่อยู่มุมขวาล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะได้รูปภาพที่มีอีโมจิตามที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นี้เองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้งานมือถือ iPhone ทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ